สวัสดีครับพบกับผมนายสุรพงศ์สิมนนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่1รหัส58มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับมาวันนี้นะครับเราก็จะมาออกเสียง ed ที่อยู่ท้ายคำกันนะครับผมซึ่งเสียงตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงในการออกเสียงที่ถือว่ายากพอตัวเลยนะครับซึ่งในการออกเสียง ed นี้นะครับผมในกรณีที่ ed โดยด้านหน้าของ ed นี้เป็นเสียงก้องจะออกเสียงตามท้ายว่าดึกประมาณดึกนะครับผมแต่ในกรณีที่ ed ตัวข้างหน้าเป็นเสียงที่ไม่ก้องจะออกเป็นถึกดังตัวอย่างที่จะอ่านให้ฟังดังนี้นะครับ studied stopped placed watched followed cleaned เป็นต้นนะครับผมต่อไปครับนั่นก็คือการออกเสียง ed เหมือนกันแต่ต่อไปในกรณีที่ข้างหน้า ed เป็นตัว t และตัว d จะออกเสียงซ้ำ2ครั้งก็คือเป็นดึกเด็ดดื่นนะครับผมดังตัวอย่างนะครับคือก็จะเป็น counted folded burned needed loved และสุดท้ายครับ hunted ครับผมนี่ก็คือการออกเสียงที่ต้องได้การฝึกฝนบ่อยๆนะครับผมเพื่อความคล่องแคล่วและชำนาญนะครับผมหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย